สวัสดีครับผมเบานัดลูกอีสานเนาะหลังจากที่ฝนตกแล้วมื้อนี้ครับพามาหาจับเขียดหมูเนาะครับเนาะนี่ได้แล้วตัวหนึ่งไปพี่น้องรุ่นเมื่ออีกเอาสิได้จักตัวมื้อนี้อีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวที่สองแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่นะเห็นบ่ตานะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใส่เอาเขียดใส่ไอ้ถุงก่อนนะครับตัวที่สามพี่น้องนี่คือตัวที่สามได้แล้วตัวที่สามไปรุ่นอีกต่อนี่อึ้งบักยางเนาะครับเนาะแถวบ้านผมอึ้งเผาบ่มีหรอกครับมีแต่อึ้งบักยางนะครับอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอาไปซ้ำไปซ้ำผ่าจอยพี่น้อง กบพี่น้องกบโอ้ยมาน่ะพี่น้องวันนี้ฝนตกบ่แห้งเลยครับวันนี้มีแต่ลมนี่คักแห้งฝนนี่ตกค่อยๆนึงครับทั้งลมทั้งฝ่าเนาะนี่มาน่ะพี่น้องนี่ไปหลุนกันต่อนี่ตัวหนึ่งพี่น้องมันไกลๆเลยตัวที่สี่แล้วพี่น้องตัวนี้7 โมงกับกบตัวหนึ่งอึ้งพี่น้องหลีอยู่แต่ใบใหม่เลยจังแห้งพี่น้องดินเหนียวคักแห้งอู้นะหาเหนียวกันก่อนย่างไก่เขียดไปเลยพี่น้องกระโดดเข้าไปบึ๊ดตายอิ๊ยเหนียวโพดเฮ้ยไปต่อพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่งพี่น้องหัวหมุนเข้าไปในเอาดากออกมา ตัวที่อ้าวตัวที่เท่าไรล่ะลืมนะพี่น้องอ้าวจับไปก่อนขี้ดินเหนียวติดเกือบลืมเลยพี่น้องว่าได้จักโตแล้วไปรุ่นต่อใหญ่พี่น้องตัวนี้เสร็จเอ้าผ่าตั้งเอ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องไปแล้วนำที่พี่ใส่แป้นปะนี่เสร็จพี่น้องเสร็จตัวผูพี่น้องตัวนี้ข้างดำๆคือตัวผูเนาะตัวแมนจะข้างโมดำไปพี่น้องรุ่นต่อกันอีกนี่พี่น้องตัวแม่ใส่ละกล่องก็บ่โฟกัสเห็นโดดเขามองเลยพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันมันจะมีบ่เสร็จละคือบ่เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นตาโอ้กบกระโดดเห็นตาพี่น้องปึ๊บเสร็จตัวนี้ลายงามแฮงเหงื่อแตกเลย เห็นมั้พี่น้องนี่ไม่ไล่
ใหญ่แห้งพี่น้องตัวนี้นี่ก่อนกี่ไทยไปดูต่อตัวนี้เลื้องขาดหัวงามไหมครับอึ้งพี่น้องตัวอ้วนดีแฮงอีกจักซี่ฮะโตกับสิขึ้นเมื่อนะพี่น้องไปโอ้ผาดพี่น้องไปแล้วเห็นปะว่าแต่กบพี่น้องเก็ดทั้งขาดโอ้ยย่างใส่ประสันนี่ตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะพอสมควรแล้วมากระไรถือใจกระแช่ผมนี่นะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับแถบเป็นเงินพี่น้องตัวหนึงทางงานขึ้นเมื่อพี่น้องพอดีมาพอผลงานที่ใดมือนี้พี่น้องโอ้หลายเติบอยู่ครับนี่นะกบตัวหนึ่ง